่ง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สวัสดีปีใหม่ครับเนื่องในปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปี2556นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปในปีเก่าให้หมดสิ้นเลยครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขนะครับรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆๆนะคะครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่แล้วนะครับคิดดีทำดีครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้เจอแต่คนดีๆนะครับมีความสุขมากๆครับผมสวัสดีปีใหม่ค่ะปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะคะสวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขกันมากๆปลอดภัยกันทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่โชคดีตลอดปีนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกๆประการให้มีความร่ำรวยเฮงๆทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่2556นะครับขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับรักและสามัคคีกันให้มากที่สุดครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ปีนี้เป็นปีทองสำหรับทุกๆท่านอีกปีนึงนะคะรวยรวยรวยเฮงๆๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีปีใหม่นะครับมีความสุขมากๆและที่สำคัญรวยรวยเฮงๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้รวยๆรวยๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงเฮงๆรวยๆผมครับสวัสดีปีใหม่นะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวินาทีเลยนะครับไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามแฮปปี้ตลอดเวลาครับสวัสดีปีใหม่ครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการค่ะสวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขมากๆกับปีใหม่ที่จะมาถึงนะครับอะไรไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่เฮ้งๆรวยๆเย้สวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวังครับสนุกสนานในวันปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขกายสบายใจตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะยังไงก็ทิ้งสิ่งเก่าๆไว้ในปีที่แล้วนะคะก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ